ณะที่ผมนายนิรันดร์กำลังเดินทางไปโรงเรียนตามปกติแต่แล้วขอโทษครับพอดีทรงตัวไม่อยู่ครับที่ลงเมื่อกี้เรียกว่าแรงโน้มถ่วงครับครับผมก็ได้เรียนวิชาแรงโน้มถ่วงกับไอ้น้องคนนี้เวียดนามวันครับผมแรงโน้มถ่วงระหว่างเราครับความหมายของชื่อเรื่องนี้ก็คือเวียดแปลว่าแปลกก็น่าจะหมายถึงตัวตนของชีวาที่คนอื่นมองจากข้างนอกรู้สึกว่าชีวาน่าจะแปลกแต่จริงๆแล้วชีวาเป็นแค่เด็กหนึ่งวันเนี่ยก็คือเหมือนเบสิกวันแบบว่าเริ่มต้นผมรู้สึกก็จะเป็นแปลว่าอย่างนั้นนะครับครับแล้วที่มึงบอกว่าอยากจะมาฟังเพลงที่พ่อกูเปิดที่บ้านอ่ะแล้วจะให้ผมไปฟังเพลงที่บ้านพี่ในฐานะอะไรครับเรื่องราวของเรื่องนี้นะครับก็คือพี่นิรันดร์เนี่ยก็คือเป็นนักยูโดเนาะแล้วน้องชิวาเป็นนักเรียนดีเด่นเป็นเราอยู่สภานักเรียนอะไรเงี้ยแล้วเรื่องเนี่ยมันเริ่มจากที่ว่าพี่นิรันดร์ค่อนข้างจะมีปัญหาช่วงนี้คือไม่อยากเล่นยูโดละแล้วก็แบบบังเอิญไปเจอแบบว่ารถเมย์เบรกกันทันหันทำให้ไปเจอกันแล้วก็มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายครับนิรันดร์ชอบชีวาไหมชีวาชอบนิรันดร์ไหมก็ต้องไปดูในซีรีส์นะครับว่ามันจะเป็นยังไงใช่ไหมฮะใช่ที่แรงโน้มถ่วงมันมาเกี่ยวก็คือด้วยความที่ชีวามันเป็นเด็กเนิร์ดที่อินเกี่ยวกับเรื่องดาราศาสตร์มากๆชีวามันจะเป็นเด็กที่แบบอยู่ในชมรมดาราศาสตร์ด้วยชอบเกี่ยวกับจักรวาลเกี่ยวกับแบบต่างดาวมนุษย์ต่างดาวอะไรต่างๆนานาครับผมมันก็เลยน่าจะเกี่ยวกับแบบเรื่องที่มันเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์มากๆก็เป็นทฤษฎีหนึ่งในซีรีส์เหมือนกันแรงโน้มถ่วงในซีรีส์มันมีความเกี่ยวข้องกับคนสองคนอยู่จริงๆต้องไปดูเองว่าแบบมันเกี่ยวข้องกันยังไงแรงโน้มถ่วงอีกละแรงโน้มถ่วงคือแรงดึงดูดของโลกที่กระทำต่อวัตถุชนิดครับความสัมพันธ์สองคนคืออย่างที่บอกว่าบังเอิญเจอกันแล้วก็เหมือนเราก็จะเห็นตามในเทรลเลอร์เนาะในไพลอตเนี่ยว่าน้องชิวาก็จะพยายามตามพี่นิรันดร์อย่างเงี้ยพี่นิรันดร์ก็จะไปช่วยปกป้องอะไรเงี้ยจากความที่แบบว่าเราเฉยๆกับน้องเนี่ยอยู่ดีอาจจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้นะแบบว่าน้องตามตื้อมากที่เราเคยได้ยินแบบว่าตื้อนั้นที่ครองโลกอาจจะเป็นเรื่องแบบนั้นก็ได้ครับผมว่าเสน่ห์ของเรื่องนี้คือมันมีชมรมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแบบว่าในวัยเรียนแบบว่าทุกคนน่าจะเคยแบบเข้าชุมนุมหรือชมรมกันก็มันจะมีความแบบขยายไปในเรื่องราวของแบบชมรมนั้นๆเป็นยังไงเด็กในชมรมนั้นแบบที่คนข้างนอกมองเข้ามาจะเป็นยังไงน้องมันชื่อปานชีวาม.5 มันทำสภานักเรียนได้กิจกรรมโดดเด่นเรียนก็เก่งและที่สำคัญนะเว้ยแม่งโคตรหล่อเลยหล่อจริงว่ะเป็นปานชีวาครับผมเป็นเด็กเนิร์ดที่ชอบเกี่ยวกับดาราศาสตร์ครับผมแล้วก็อยู่ชมรมดาราศาสตร์ด้วยมีดาวเยอะแฮะครับผมบางครั้งครูบริบูรณ์ก็พามาชี้ดาวให้ดูครับว่ามีชื่ออะไรบ้างนิสัยปานชีวาเป็นคนที่พอเวลาชอบอะไรแล้วจะรู้สึกว่าตัวเองจะต้องเข้าไปอยู่ในนั้นให้ได้แล้วก็เหมือนตามชื่อเรื่องแรงโน้มถ่วงก็คือปานชีวามันจะคิดว่าพอมันสนใจอะไรแบบนี้แล้วมันจะทำให้ตัวเองมีแรงดึงดูดกับสิ่งนั้นที่มาสนใจด้วยมีส่วนที่เหมือนแล้วก็ส่วนที่ต่างครับส่วนที่เหมือนก็คือความที่ผมเคยเป็นแบบเด็กเนิร์ดมาก่อนผมก็รู้ว่าวิธีการทำให้ตัวเองเนิร์ดมันจะต้องทำยังไงอันนี้น่าจะเป็นส่วนที่คล้ายกับปานชีวาแต่ส่วนที่ต่างก็คือปานชีวาเนี่ยมันจะเป็นคนที่เนิร์ดมากเกินไปในความเป็นจริงผมอาจจะไม่ได้พูดแบบถึงขั้นปานชีวาแล้วก็ความสนใจด้วยคือผมเป็นคนที่สมมุติว่าผมสนใจอะไรผมจะอยู่กับสิ่งนั้นไม่ได้นานมากเท่าไหร่แบบรู้แล้วว่ายังไงก็เสร็จแต่ปานชีวามันจะเป็นคนที่พอสนใจแล้วมันจะแบบเจาะลึกเข้าไปคุกคีกับมันเลยอะไรอย่างเงี้ยความยากตัวละครนี้มันไม่ได้ยากมากแต่ว่ามันจะมีความที่แบบด้วยความที่มันเนิร์ดนะฮะมันก็จะพูดอะไร
ก็ไม่รู้เหมือนแบบเด็กเนิร์ดพูด ซึ่งตรงนั้นอ่ะผมต้องทำความเข้าใจมันนิดนึงว่าแบบมันพูดเพราะอะไรไอ้ที่มันพูดเกี่ยวกับอะไร ผมมองตามมุมตกกระทบนะครับ ขอโทษต้องแทรกเข้าไป ครับ ผมมองตามมุมตกกระทบนะครับ พอแค่เล่นบาสพอห้ามพูดอะไรยากขึ้นมาอีกเคยปะ ครับ ขึ้นมาหน่อย พี่ลองมาแย่งเอาเองสิครับ ได้ชัวร์ ครับ ปานชีวาในเรื่องเป็นคนนิ่งๆครับเป็นเด็กเนิร์ดที่ใสๆไม่ค่อยรู้อะไรเงี้ยแล้วก็ดูเหมือนจะมีความลับอะไรซ่อนไว้อยู่อะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคนที่แบบพยายามเข้าหาเราตอนแรกเราก็ไม่รู้เขาเข้าหาเราเพราะอะไรแต่พอแบบว่าเราเริ่มรู้ว่าเขาแบบที่เขาบอกเขาจะจีบตามในไพลอตเนี้ยก็เราก็เริ่มแบบเด็กนี่ของมันเนาะเอาจริงเหรออะไรเงี้ยก็จะเหตุการณ์ต่างๆนะที่แบบว่าซื่อๆน่ารักออกมาขนาดผมแบบเล่นเองรู้สึกว่าน่ารักดีเหมือนกันนะอะไรครับ กีฬาสีไม่มีผลต่อเกมหรอกครับ ยังไงผมก็ต้องเชียร์สีคนที่ผมชอบเป็นสิครับ ไม่เชียร์ให้ทันแล้วกัน ผมจำโดยความเข้าใจเอาแบบว่าเอ้ยมันพูดอย่างนี้มามันจะต้องการสื่ออะไรปุ๊บแล้วอีกบรรทัดหนึ่งมันมีอะไรต่อจากข้างบนนั้นอะไรเงี้ยแบบเหมือนต้องทำความเข้าใจในตัวแบบบทก่อนว่ามันต้องการสื่ออะไร ผมก็เลยแบบน่าจะจำได้เร็วเพราะว่าแบบเราทำความเข้าใจกับที่มันพูดด้วยอะไรเงี้ยด้วยความที่ชีวามันเนิร์ดอะพี่มันจะมีความแบบอยากรู้อยากเห็นมาก มันก็จะแบบไม่รู้อะไรมันก็ถามเลย ไม่เข้าใจอะไรก็ทำไมต้องอย่างนี้อย่างนี้ แต่สมมติว่ามันรู้อะไรหรือมันอยากแบบอย่างเช่นสอนพี่นิรันดร์เนี่ยมันก็จะพูดคำว่าพี่รู้ไหมว่าตืดเลยอะไรเงี้ย ผิวสัมผัสของกันและกันจะถูกแรงดึงดูดระหว่างดวงหนึ่งไปอีกดวงหนึ่งครับ ผมปกติผมเป็นคนไม่ใส่แว่น แต่เรื่องนี้มาต้องใส่แว่น แล้วก็ลักษณะการพูดด้วยความที่เด็กเนิร์ดอะมันจะแบบผมไม่รู้นะ ผมรู้สึกว่าเด็กเนิร์ดอะน่าจะต้องพูดแบบไม่ได้เร็วมากเกินไปแบบพอดีอะไรเงี้ย มึงไม่กดลิฟต์ป่ะ ลืมครับ คือมันเป็นซีนที่ผมจะต้องโดนทุ่ม เขาก็จะสอนผมว่าเอ้ยต้องลงยังไงนะ ให้ปลอดภัยแล้วก็แบบถูกหลักของมัน ให้ท่ามันสวยๆแบบเวลาถ่ายออกมาจะได้แบบทีเดียวผ่านอย่างเงี้ย ผมชอบตรงที่ปานชีวาเวลามันสนใจอะไรอ่ะมันจะเจาะลึกเข้าไปเลยอ่ะซึ่งตัวจริงผมไม่ได้เป็นอย่างนั้นไงพอมาสังเกตแบบปานชีวามันก็แบบมีความน่าสนใจในตัวค่อนข้างมากนะแบบมันสนใจอะไรมันก็แบบมุ่งไปเลย แล้วก็ด้วยความที่ชมรมดาราศาสตร์นะครับมันก็จะมีเรื่องอะไรแบบมันก็จะเชื่อเรื่องแปลกๆอย่างแบบ UFO ทฤษฎีนู่นทฤษฎีนี่ฮะมันก็แบบทำให้เรารู้ว่าแบบอันนี้มันคืออะไรด้วยใช่ เรียกว่าคาไลโดสโคปครับ พอมันเกิดความสนใจครับด้วยความที่ชีวามันสนใจอันนั้นแล้วอ่ะมันจะเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในนั้นแล้วแบบทำให้ตัวเองเป็นเหมือนแบบแรงโน้มถ่วงอ่ะดึงเขาเข้ามาในชีวิตด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบเนื้อเรื่องมันก็จะไปเรื่อยๆแล้วมันก็มีอะไรมากมายเกิดขึ้นประมาณนี้ครับ ก็ลงหน้ามาครับ ไม่ใช่แบบนี้ครับ เอาแบบสมาร์ทหน่อย ก็รู้สึกดีใจครับ รู้สึกว่าตัวเองอ่ะได้เล่นเป็นคนที่แบบอย่างมูเตเลอร์ผมได้เล่นเป็นแบบเด็กเก่งเลยอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นเด็กแบบเก่งเหมือนกันแล้วเป็นเนิร์ดด้วย รู้สึกตัวเองแบบบุคลิกอาจจะเหมือนเด็กเนิร์ดหรือเปล่าแบบเหมือนเป็นคนแบบที่เรียนเก่งอะไรเงี้ยดีใจครับแล้วก็รู้สึกว่าบทบาทนี้ก็แปลกๆดี เวลาเล่นผมสนุกนะดีใจที่แบบเขาให้ผมเล่นแบบอีกคาแรคเตอร์หนึ่งด้วยใช่ก็ชอบครับแบบได้เปลี่ยนคาแรคเตอร์ไปเรื่อยๆก็สนุกดีครับปานชีวาเป็นคนที่เหมือนได้ลองอะไรหลายๆอย่างตั้งแต่เด็กแบบ
พอทำปุ๊บก็ทำเต็มที่แล้วเป็นคนที่พอทำอย่างนี้แล้วด้วยความที่มันโฟกัสนะฮะมันก็จะเก่งไปเลย อย่างสมมติมาเล่นบาสมันก็เก่งบาสบอลก็เก่งเรียนก็เก่งอะไรอย่างเงี้ยฮะจะเป็นเด็กเก่งในอุดมคติเลยครับ เหมือนไม่อยากคุยกับผมเท่าไหร่ ไม่ได้สนิทกันให้กูทักเลยวะ อะไรก็ได้ไงครับ กูไม่รู้จักดาวที่มึงสนใจสักดวงเลยเว้ย ผมไม่ได้สนใจแค่ดวงดาวนะครับ ผมสนใจนิรันดร์ด้วยครับ เหรอ เรื่องนี้คีนรับบทเป็นเพียงนิรันดร์ครับผมเป็นนักยูโดม .6 นะครับชายกำลังแบบว่าอยู่ในการคัดตัวเข้าหมู่บ้านนักกีฬานิรันดร์เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะนิ่งๆค่อนข้างจะเก็บคิดมากครับผมแล้วก็เป็นคนที่อารมณ์ร้อนด้วยครับผมชอบค่อนข้างจะใช้กำลังแก้ปัญหาแล้วก็ไม่ค่อยชอบเรียนครับมาสายติดสาย แบ็คกราวด์ตัวละครคือเป็นคนที่เล่นยูโดมาเอาพูดง่ายๆคือเป็นแบบว่าเล่นยูโดเป็นตัวท็อปของโรงเรียนเลยอะไรเงี้ยที่หนึ่งของโรงเรียนแต่เหมือนมีวันหนึ่งก็รู้สึกว่าไม่แน่ใจสักอย่างทำให้แบบว่าประสิทธิภาพในการที่เราแข่งเนี่ยลดลง ก็ค่อนข้างที่จะเหมือนเวลาเป็นคนคิดมากครับแต่ว่าใช้การแก้ปัญหาเนี่ยอาจจะยังเพราะว่าตัวจริงๆคีนไม่ค่อยต่อยตีกับใครแล้วก็ไม่ได้มีวิชายูโดเหมือนนิรันดร์เขาอะไรครับนิรันดร์คืออะไรก็จับทุ่มตลอดเลยมันจะมีคำพูดติดปากว่าอย่าโดนกูทุ่มสักรอบไม่ได้อะไรอย่างงี้ ฟิตจัง มันเป็นระเบียบเก็บตัวมากแล้วเนี่ยตลอดเหมือนกับทุกๆเรื่องครับวิ่งไม่วิ่งก็ล้มไม่ล้มก็สะดุดไม่สะดุดก็โหดไม่โหดก็เลือดอาบไม่เลือดอาบก็โดนทุ่มเพิ่งเคยฝึกเพราะเรื่องนี้เลยครับแบบว่าพวกนี้เขาได้เล่นแล้วก็ได้ไปเรียนแล้วพอได้เรียนแล้วก็เพิ่งรู้ว่ายูโดคือแบบนี้แล้วก็สนุกดีครับ ได้เพื่อเหมือนให้เขาเหมือนจะได้ก่อนแล้วเราตามยังไงแล้วเราเหมือนดึงล็อกลองสองสมมติ5 4 3 2แอคชั่น อันจริงวันแรกที่ผมถ่ายซีนที่ผมต้องถ่ายยูโดอ่ะมันรวบยูโดมาในซีนเดียวพี่แล้วแบบว่า8 โมงยังทุ่มไม่เป็นเพราะเรียนแค่โดนทุ่มมาตอนสัก4 โมงทุ่มเป็นละตุ้มแต่ทุ่มได้ก็สนุกดีครับใช่ผมรู้สึกว่าคนเหนื่อยกว่าคนทุ่มมากกว่าคนโดนทุ่มมันตัวลอยๆเหมือนเราได้แบบว่าเล่นเครื่องเล่นอ่ะวู้อะไรเงี้ยถ้าเกิดทุ่มไม่เป็นอ่ะคนโดนทุ่มจะเจ็บนะพี่อะไรเงี้ยมันต้องแบบฮึบแล้วก็พาเขาลงแบบอย่างเงี้ยคือวันนี้เขาต้องโดดตัวช่วยด้วยอะไรด้วยถึงจะท่าสวยอะไรเงี้ยมีเป็นอาจารย์ตัวช่วยดูแล้วก็มีน้องๆที่เขาเป็นนักกีฬายูโรทีมชาติมาช่วยมาแบบเป็นคนทุ่มเราแล้วเราทุ่มเขาอะไรประมาณนั้นครับแล้วก็ฝึกกึ่งซึ่งแรกๆผมบอกเลยว่าพูดตรงว่าฝึกกึ่งแรกๆมันจะเขินแล้วมันจะเล่นแล้วเก่งๆแต่หลังๆเริ่มกึ่งจนเริ่มชินเริ่มเอามาใช้ชีวิตโดนแซวว่ากึ่งแล้วบางทีมันติดหน้าออกมาอะไรครับใช่ไม่ได้ชอบเท่าไหร่รู้สึกว่าคล้ายๆกับตัวเองในบางมุมแล้วก็รู้สึกว่าถ้าเกิดเราเป็นนิรันดร์หรือถ้าเกิดเป็นเราเจอปัญหานี้เนี่ยเราจะจัดการกับมันยังไงซึ่งณตอนนี้ก็ยังหาคำตอบให้ไม่ได้แล้วก็คิดว่านิรันดร์ก็ยังหาคำตอบให้ได้แบบเหมือนกันเลยเหมือนกับตัวเองซึ่งสุดท้ายตอนจบของเรื่องเนี่ยการคำตอบของเขาก็คือเป็นคำตอบที่ผมคิดว่าในอนาคตผมคงจะตอบแบบนั้นเหมือนกันใช่ครับเอาจริงๆว่าโอกาสชมเขาบอกโอกาสมันไม่ได้มาง่ายๆเนาะคือพอมีโอกาสอะแล้วก็ต้องรีบคว้าแล้วทำมันให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกแฮปปี้นะครับที่เล่นเรื่องนี้เพราะว่าเป็นเรื่องที่อย่างคือมาได้ฝึกยูโดนะแล้วก็มีศิลปะการป้องกันตัวได้รู้ว่าเป็นยังไงแบบใครจะมีโอกาสแบบนี้มาได้ก็รู้สึกว่าขอบคุณผู้ใหญ่ที่ได้รังเห็นแล้วก็ได้มาเล่นจริงๆรู้สึกว่าก็สนุกดีเหมือนกันแล้วเราก็ตั้งใจทำมันเต็มที่อยู่ดีครับผม เมื่อวานโค้ชอ๋องเขาโทรมาบอกว่าเราไม่ได้ไปซ้อมทำตัวไม่มีความรับผิดชอบบ้าง เราก็โตแล้วอะพ่อไม่อยากบ่นหรอก เริ่มจากที่ว่านิรันดร์เนี่ยค่อนข้างจะเครียดเรื่องยูโดเพราะว่าที่เล่นยูโดมาเนี่ยเป็นเพราะว่าพ่ออยากให้เล่นไม่ได้ตัวเอง
ฝึกมาแต่เด็กคือพ่ออยากให้เล่นเริ่มเหมือนตอนนี้เริ่มรู้สึกว่ายูโดไม่ได้สนุกแล้วอะมันจะกำลังจะขึ้นปี 1แล้วเรามานั่งเครียดแล้วแบบว่าจะเล่นยูโดต่อดีไหมหรือเลิกเล่นดีคือมันพอยต์หลักๆของนิรันดร์เลยครับต้องติดตามดูว่าเขาจะแก้ปัญหายังไงที่ผมบอกว่าแล้วเขาจะรับมือกับมันยังไงพ่อก็จะพูดแบบเนี้ยเคยเข้าใจจริงๆป่ะผมรู้สึกยังไงอะ เห็นไหมว่าผลของการขาดซ้อมเป็นไง พี่นิรันดร์เสียใจหรือเปล่าครับที่แข่งแพ้ เสียใจดิ เขาเป็นคนที่ทำงานเต็มที่ฮะแบบไม่ว่างานจะเยอะหรือเหนื่อยอะไรเขาก็แบบพออยู่หน้าเซตแอคชั่นปุ๊บเขาก็จะแบบเต็มที่กับมันเลยเพราะว่าเขาอยากให้ผลงานมันออกมาดีครับผมใช่ รู้สึกไงครับที่ทำให้เพื่อนวิ่งขนาดนี้ น้ำตาไหลเลยนะเสียใจมันวิ่งขนาดนี้ ดูเป็นรุ่นพี่ฮะใช่มีความขรึมมากขึ้น แล้วก็จะต้องเขาเรียกว่าเป็นนักกีฬาด้วยเป็นแบบคนที่เล่นยูโดเก่ง ก็จะมีแบบมาดนักกีฬาแล้วก็วิ่งเยอะใส่จุดทุกซีนตามเขาครับแบบตามอย่างเดียวอยู่ด้วยตลอดเป็นอะไรก็ถามไปตรงๆพูดตรงๆเลยครับ ผมว่าดีมากซีตีบทแตกมากเรื่องนี้คือไม่รู้ว่าเขาบอกเองว่าเขาอยากเล่นบทแบบนี้มากแบบเนิร์ดๆอะไรเงี้ยพอจะเข้าฉากปุ๊บปึ๊ดแล้วเขาสามารถเข้าตัวละครได้เลยแบบเหมือนว่ามันคือหน้านิ่งเหมือนเดิม แต่ว่าข้างในอินเนอร์มันคนละแบบกันเลยครับรู้สึกว่าเล่นถึงมากเลยครับ คิดว่าร้องไห้มานานหลายชั่วโมงแล้วนะครับ นี่คุณทำไงอ่ะคุณไม่เสียใจปะวะบางทีความแปลกของคนคนหนึ่งเนี่ยความใส่ซื่อของคนหนึ่งสิ่งที่เขาพูดมาเนี่ยมันจะดูแบบว่าดูอะไรเนี่ยแต่ถ้าเกิดเรามานั่งจับใจความจริงๆอ่ะคำพูดเหล่านั้นมันมาจากใจจริงเขามันมาจากความที่เขาจะพูดต้องการจะสื่อจริงๆขนาดแบบในบทอย่างเงี้ยที่ซีพูดให้ผมฟังผมเป็นคนจะไม่อ่านบทของอีกฝ่ายแบบอ่านแค่รูปแล้วคือแบบว่าเพื่อจะได้รู้ว่าเมสเสจตอนนั้นจริงๆเป็นยังไงพอพูดออกมารู้สึกว่ามันอบอุ่นหัวใจนะมันฟังมันได้คิดแล้วแบบว่าก็จริงอย่างที่มันพูดสิ่งที่มันพูดอ่ะมันไม่อ้อมค้อมเลยพูดตรงๆในแบบของเขาได้พบมุมมองอีกมุมมองหนึ่งผมรู้สึกว่าเรื่องนี้ทุกคนจะไม่ได้แค่แบบความสนุกความตลกทุกคนจะแบบอบอุ่นหัวใจและที่สำคัญคือเหมือนจะได้ปรัชญาไปด้วยเกี่ยวกับดวงดาวเพราะดวงดาวมันคือแบบว่าคิดว่ามันห่างไกลตัวจากเราแต่จริงๆมันใกล้ตัวเรามากเพราะว่าเราเป็นส่วนหนึ่งในนั้นของมันนี่อันนี้ก็คมนี่ผมชอบมากใช่ครับ ตอนมีความรักมันรู้สึกยังไงนะครับ มันก็ไม่ได้ซับซ้อนหรอกแค่ทำตามความรู้สึกเรา